สิงหาคม 1977 ครับตำรวจหญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในบ้านเล็กๆในลอนดอนเพื่อสืบสวนเรื่องร้องเรียนธรรมดาแล้วเห็นบางอย่างที่เธอไม่สามารถอธิบายได้จนต้องเซ็นคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรครับเธอเห็นเก้าอี้ลื่นถลายข้ามพื้นห้อง4 ฟุตโดยไม่มีใครแตะต้องและนั่นแค่คืนแรกครับหลังจากนั้นอีก18 เดือนสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์นักข่าวและนักบวชต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาไม่มีคำอธิบายครับบ้านหลังนั้นอยู่ที่ถนนกรีนสตรีทเมืองเอนฟิลด์ลอนดอนครับเพ็กกี้ฮอดสันแม่เลี้ยงเดี่ยวอาศัยอยู่กับลูก4 คนคืนวันที่30 สิงหาคม 1977เธอได้ยินเสียงเคาะจากผนังแล้วเห็นโต๊ะลิ้นชักหนักเคลื่อนที่เองไปติดประตูราวกับมีบางอย่างพยายามขังพวกเธอไว้ครับเธอโทรหาตำรวจทันทีแคโรลินฮีปตำรวจหญิงที่มาถึงคืนนั้นได้ยินเสียงเคาะ4 ครั้งจากผนังแล้วก็4 ครั้งจากอีกด้านก่อนที่เธอจะเห็นเก้าอี้ลื่นถลายข้ามพื้นโดยไม่มีใครแตะครับเธอเซ็นคำให้การทันทีและตำรวจออกจากบ้านไปโดยบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของตำรวจครับแต่เรื่องยังไม่จบครับมอริส ครอสและกายลียอง เพลแฟร์นักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติจากอังกฤษเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้และบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับสิ่งที่พวกเขาพบในช่วง18 เดือนต่อมาวัตถุบินข้ามห้องโดยไม่มีแรงผลักน้ำปรากฏบนพื้นโดยไม่มีแหล่งที่มาอุณหภูมิในห้องลดลงกระทันหันและบันทึกเหตุการณ์ไว้มากกว่า 2,000 ครั้งครับแต่สิ่งที่ไม่มีใครลืมได้คือเสียงครับเจเน็ตเด็กหญิงอายุ11 ปีเริ่มพูดด้วยเสียงผู้ชายแก่ๆแหบและต่ำผิดปกติบอกว่าตัวเองชื่อบินยูกินและเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องนั่งเล่นหลังจากตาบอดและเส้นเลือดในสมองแตกครับและนี่คือส่วนที่น่าตกใจที่สุดครับในตอนนั้นครอบครัวฮอดสันไม่รู้เรื่องชีวิตของบินยูกินเลยแต่ภายหลังลูกชายของบินออกมายืนยันว่าทุกรายละเอียดที่เสียงนั้นบอกตรงกับความเป็นจริงทุกอย่างรวมถึงตำแหน่งของเก้าอี้ที่เขาเสียชีวิตด้วยครับครอบครัวที่ไม่เคยรู้จักบินยูกินมาก่อนรู้รายละเอียดชีวิตเขาได้อย่างไรนั่นคือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ครับมีนักข่าวนักถ่ายภาพนักวิจัยเพื่อนบ้านและนักบวชต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาเห็นบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ครับแม้ว่าเจเน็ตจะยอมรับในภายหลังว่าเธอแกล้งทำบางส่วนราวๆ 2% เพราะนักข่าวกดดันให้มีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่เธอยืนยันมาตลอดว่าอีก 98% นั้นเป็นเรื่องจริงครับณ วันนี้ครับเหตุการณ์ที่บ้านเอนฟิลด์ยังเป็นหนึ่งในคดีผีที่มีหลักฐานมากที่สุดในโลกมีบันทึกเสียงหลายร้อยชั่วโมงมีภาพถ่ายมีคำให้การจากตำรวจและยังไม่มีใครอธิบายได้ว่าเสียงของบินวิลกินนั้นมาจากไหนครับจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้คำตอบสุดท้ายครับแต่คำถามที่น่าคิดกว่านั้นคือถ้ามันไม่จริงทำไมตำรวจถึงต้องเซ็นคำให้การถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้ความรู้ใหม่และสนุกไปกับเรื่องราวที่แปลกกว่าที่คิดอยากให้กดไลค์และ Subscribe ช่อง Unknown File TH ของเราเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าคุณอยากให้ทำเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับติดตาม Unknown File TH ไว้นะครับเพราะโลกนี้ยังมีเรื่องลึกลับที่รอให้เราไปค้นหาอีกมากมายครับแล้วพบกันในแฟ้มถัดไปครับ